สรุป40แนวคิดสำคัญอยากรวยต้องคิดแบบที่คนรวยคิดก่อนที่เขาจะรวยข้อ1คุณจะต้องเลิกคิดแบบคนจนและหันมาคิดแบบคนรวยความคิดกำหนดชีวิตเราเกิดมาเพื่อรวยหรือว่าเพื่อจนสิ่งเดียวที่กีดขวางเราจากสิ่งที่เราสามารถมีได้ในชีวิตก็คือความคิดว่าเราไม่สามารถมีมันได้เราทุกคนต่างมีอำนาจเหนือโชคชะตาและสามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ด้วยการคิดและการลงมือทำของเราเองโชคชะตาอาจจะเป็นผู้กำหนดความเหนือกว่าหรือว่าด้อยกว่าที่เราแต่ละคนมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดแต่โชคชะตาไม่สามารถกำหนดสิ่งที่เราเลือกในชีวิตได้คนรวยไม่เคยยอมให้กับโชคชะตามากำหนดสิ่งใดในชีวิตพวกเขาแต่พวกเขาจะเลือกสิ่งที่จะกำหนดมันเองคนรวยทุกคนเชื่อว่าเขาเกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวยเชื่อว่าความร่ำรวย